หมวยเรพามาอยู่ที่ตลาดนัดเครื่องบินกม.5 จังหวัดนครปฐมค่ะและด้านหลังนะคะก็คืออาณาจักรของเครื่องบินและรถทหารซึ่งผ่านการใช้งานจริงมาแล้วและได้มาจำลองเป็นแลนด์มาร์คให้คุณผู้ชมได้ถ่ายรูปกันค่ะก่อนอื่นนะคะต้องมารู้กันก่อนว่าเครื่องบินเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนคะคุณบอลก็ประมูลมาจากกองทัพนะครับโอ้คือเป็นของกองทัพเลยใช่ครับหรอเป็นคนชอบอยู่แล้วเป็นธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายพวกของเก่าของทหารอยู่แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันมีคุณค่านะผมชอบอยู่แล้วก็เอามาให้คนเขาเห็นเขาดูบ้างให้เขามีความรู้สึกมันมีคุณค่าไม่ใช่มันเป็นแค่เศษเหล็กอะไรเงี้ยได้ยนต์ชมและสัมผัสเครื่องบินของแท้ไปแล้วเราก็มาเดินตลาดกันต่อค่ะมาประเดิมที่ร้านแรกของคุณผู้ชมมาที่ร้านขนมจีนนะคะมีน้ำยาอะไรบ้างคะมีแกงเขียวหวานไก่ค่ะมีน้ำยาปลาค่ะกะทินี่ปลาดุกนี่หางปลาดุกนี่ขาไก่นี่ชิ้นค่ะเลือกทานได้เลยค่ะแล้วตรงหม้อนี้ก็คือท้องกับหัวค่ะอ๋อคือเป็นร้านที่แบบว่าเอาทุกส่วนของปลาดุกมาแยกกันหมดเลยแล้วแต่คนจะทานค่ะมีมะม่วงอะไรบ้างมีมะม่วงเปรี้ยวมากน้ำดอกไม้เปรี้ยวน้อยแก้วขมิ้นครับแล้วก็มะม่วงมันอ๋อคือ3ชนิดแล้วก็3รสชาติใช่ครับด้านหน้านี่น้ำปลาหวานมีกี่อย่างคะมี3อย่างครับ3อย่างเหมือนกันมีน้ำปลาหวานกะปิแห้งแล้วก็กะปิหวานถ้าเป็นน้ำปลาหวานนี่จะแบบคนที่ชอบหวานใช่บอกกินกับมะม่วงเปรี้ยวมากๆแล้วถ้าเป็นกะปิหวานก็เป็นกะปิสดเขาจะรสจะเอากินกะปิหน่อยกะปิแห้งนี่เลยตัวที่เด็ดเหรอใช่จริงเหรอตัวนี้ที่เด็ดเหรอคะอันนี้ต้องกินกับแบบไหนปีหงมากมากโอ้อันนี้ร้านปลาเผากุ้งเผาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใหญ่ค่ะใหญ่มากสดด้วยใหญ่มากสดด้วยอันนี้มาจากไหนคะเนี่ยปลามาจากดอนยายหอมค่ะดอนยายหอมก็คือที่จังหวัดนครปฐมไซส์นี้จะขาย100 บาท100 บาทเองอะถ้าเป็นปลาทับทิมจะเป็น120พูดถึงการกินกุ้งเนี่ยมันก็มีวิธีสังเกตอีกอย่างนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงคะต่างกันที่ถ้าตรงนี้ไข่โป่งนะมันจะขึ้นไข่หัวข้างบนจะเป็นหัวแก้วอ๋ออันนี้คือจะเรียกว่าหัวแก้วใช่ถ้าจะมีไข่ท้องไข่ท้องจะไม่มีหัวแก้วตรงนี้มันจะมันกว่าเหมือนมันกุ้งอ่ะหัวแก้วมันกุ้งหัวแก้วจะอร่อยกว่านกกระทาปิ้งนกกระทาหั่น3 ราวครับเพราะว่ามันปิ้ง3 ราวใช่ไหมครับผมแล้วหั่นก็คือหมุนเอาเขาซื้อปุ๊บเนี่ยเราก็จะถามเขาว่าสับไหมถ้าสับเราก็มีบริการสับให้ฟรีอะไรเงี้ยครับสับฟรีครับผมสับฟรีใส่ถุงให้ฟรีอะไรแบบนี้เนื้อมันจะเหมือนยังไงมันต่างกับไก่อะไรอย่างงี้ไหมเนื้อจะนุ่มกว่าไก่ครับผมแล้วก็ในการหมักเรายิ่งหมักนานน้ำหมักก็ยิ่งเข้าเนื้ออันนี้ชื่อร้านชื่อว่ายอยักษ์ยอใหญ่ยาวโอ้3 ยอใช่ค่ะ3 ยอมันคืออะไรคะมันเป็นหมูยอค่ะแท่งนึงมันประมาณ4 แท่งโลของเราขายความใหญ่ขายความยาวขายความอร่อยทำไมเราถึงแบบทำเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยคะก็คือคอลเลคชันเราเลยเราต้องขายความใหญ่ความยาวเรียกเป็นคอลเลคชันเลยนะคะที่นี่รสชาติที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดก็คือปลาหมึกใช่หรือเปล่าพ่นควันอ๋อเรียกว่าขนมพ่นควันคือยังไงก็เคี้ยวค่ะเคี้ยวเข้าไปแล้วก็พ่นออกมาอ๋อมันก็จะเป็นควันลักษณะก็เหมือนเวลาเรากินผลไม้แช่แข็งเคี้ยวเลยค่ะพ่นนั่นแหละมันจะออกมาอย่างนี้เป็นควันมันมีความบอกว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้มันมีควันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้จะเป็นไนโตรเจนเหลวค่ะที่เขาใช้สำหรับทำอาหารทำค็อกเทลตามโรงแรมอันนี้คือประกอบอาหารทานได้ปกติเลยก็คืออย่างเดียวกันเลยใช่สามารถทานได้ไม่มีพิษไม่มีภัยใดๆทั้งสิ้นต่อให้เขาให้ระเหยสักนิดนึงหมดก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทานได้นอกจากร้านขายอาหารจานหลักของหวานขนมทานเล่นแล้วด้านหลังก็เป็นโซนคลองถมค่ะมีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายทั้งเสื้อผ้ารองเท้ามีแบบมือ1และมือ2มาที่นี่ที่เดียวครบทุกอย่างค่ะตลาดเปิดทุกวันพุธเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มน้องๆที่อยากลองเป็นนักบินก็ลองชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวตลาดนี้ได้เลยค่ะ